สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมเตารีดของยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการเสียที่ลูกค้าแจ้งว่าเครื่องเปิดติดปกติแต่ไอน้ำไม่ออกเดี๋ยวพาเทสเครื่องดูครับเสียบปลั๊กไฟเปิดเครื่องครับไฟด้านหน้าเครื่องติดปกตินะครับเดี๋ยวลองปรับโหมดต่างๆดูก่อนด้านหน้าสามารถปรับโหมดต่างๆได้นะครับใช้มือสัมผัสหน้าเตาดูก่อนนะครับว่าร้อนหรือเปล่าหน้าเตาเริ่มร้อนแล้วนะครับรอเครื่องพร้อมใช้งานก่อนครับเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับกดปุ่มจ่ายน้ำเทสระบบไอ้น้ำครับมีเสียงวาล์วน้ำทำงานนะครับไม่มีไอน้ำออกมาที่หน้าเตานะครับอาการเสียตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับไอน้ำไม่ออกเดี๋ยวรอให้เครื่องเย็นก่อนนะครับ 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวผมพามาเทสเพื่อการตรวจซ่อมครับหลังจากที่เครื่องเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทสเพื่อการตรวจซ่อมครับหมุนปุ่มปิดหม้อต้มออกครับให้รู้ปริมาณน้ำในหม้อต้มนะครับว่ามีน้ำในหม้อต้มหรือเปล่าด้านในหม้อต้มไม่มีน้ำนะครับจากนั้นเสียบปลั๊กไฟครับและเปิดเครื่องให้สังเกตตรงปุ่มที่เราเปิดไว้นะครับปุ่มปิดหม้อต้มปกติปุ่มตรงนี้นะครับจะมีไอน้ำออกมาในกรณีที่หม้อต้มร้อนนะครับเปิดเครื่องสักพักแล้วนะครับไม่มีเสียงปั๊มน้ำทำงานหม้อต้มไม่มีความร้อนนะครับไม่มีไอน้ำออกมาตรงปุ่มที่เราเปิดไว้ในกรณีที่หม้อต้มไม่ร้อนนะครับให้ซ่อมให้ในส่วนของฮีเตอร์หม้อต้มร้อนก่อนนะครับปิดเครื่องก่อนครับผมจะพาแกะเข้าไปด้านในเครื่องนะครับเพื่อหาสาเหตุว่าทำไมหม้อต้มไม่ร้อนนะครับขั้นตอนแกะเครื่องครับถอดน็อตสกรูใต้ฐานเครื่องออกครับ
นำโครงเครื่องออกครับถอดสายแพรออกครับถอดสายท่อน้ำออกครับถอดน็อตออกตัวครับถอดโครงเครื่องครับเมื่อเราแกะเข้ามาด้านในของตัวเครื่องไงนะครับให้เรามาตรวจสอบในส่วนของหม้อต้มนะครับตำแหน่งที่ผมวงไว้หม้อต้มทำหน้าที่ต้มน้ำให้เกิดเป็นไอ้น้ำแดงดันสูงนะครับเราจะมาดูในส่วนขององค์ประกอบของหม้อต้มนะครับหม้อต้มจะร้อนได้ก็ต่อเมื่อมีไฟ220โวลต์ VAC จ่ายออกจากแผงบอร์ดเพื่อมาเลี้ยงที่ขาฮีเตอร์นะครับต่อไปผมจะพามาวัดไฟที่จ่ายมาเลี้ยงในส่วนของฮีเตอร์หม้อต้มนะครับว่ามีไฟจ่ายออกจากแผงบอร์ดหรือเปล่าก่อนอื่นมาดูตำแหน่งไฟนะครับที่จ่ายออกจากแผงบอร์ดเพื่อจ่ายไปยังขาฮีเตอร์หม้อต้มนะครับตำแหน่งที่ผมวงไว้นะครับเป็นสายไฟเส้นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สายไฟเส้นสีน้ำตาลนะครับสองตำแหน่งนี้นะครับเมื่อเราวัดเทียบกันนะครับจะต้องมีไฟจ่ายออกจากแผงบอร์ดนะครับ220โวลต์ VAC เพื่อต่อไปเลี้ยงในส่วนของฮีเตอร์หม้อต้มนะครับเพื่อให้หม้อต้มต้มน้ำไม่เกิดเป็นไอน้ำนะครับเดี๋ยวจะพามาตรวจสอบตำแหน่งไฟ2จุดนี้นะครับให้เราเสียบสายแพรที่ต่อมายังแผงบอร์ดปุ่มกดก่อนนะครับจากนั้นให้เราปรับตั้งมิเตอร์นะครับเพื่อวัดไฟ AC ปรับมาตำแหน่ง250โวลต์ VAC นะครับตำแหน่งวัดไฟตามที่ผมวงไว้ครับจากนั้นเสียบปลั๊กไฟและเปิดเครื่องครับให้สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับเข็มมิเตอร์ขึ้นแสดงว่ามีไฟจ่ายออกจากแผงบอร์ด220โวลต์เพื่อไปเลี้ยงในส่วนของขาฮีเตอร์นะครับในกรณีที่มีไฟจ่ายออกจากแผงบอร์ดนะครับก็ให้เราซ่อมในส่วนของแผงบอร์ดมีปัญหานะครับแต่เครื่องนี้มีไฟจ่ายออกจากแผงบอร์ดนะครับก็ให้เราไปตรวจสอบในส่วนของฮีเตอร์หม้อต้มนะครับว่าขาดหรือเปล่าหรือในส่วนของโทโมฟิลที่ใต้หม้อต้มขาดนะครับขั้นตอนแกะหม้อต้มครับถอดน็อตออกครับ
นำท่อยางออกครับถอดสายเซ็นเซอร์ออกครับถอดน็อตที่วาล์ว2 ตัวครับถอดน็อตที่ยึดแผงบอร์ดออก2 ตัวครับถอดสายไฟที่ต่อไปเลี้ยงหม้อต้มออกครับสายไฟสีน้ำตาลสายไฟสีน้ำเงินถอดสายกาวด้วยครับถอดหม้อต้มออกจากฐานครับมาดูตำแหน่งขาของฮีเตอร์หม้อต้มนะครับ2 ขาตามที่ผมวงกลมไว้นะครับตัวนี้เป็นฮีเตอร์หม้อต้มที่ให้ความร้อนนะครับต้มน้ำให้เกิดเป็นไอน้ำนะครับส่วน2 ตัวนะครับที่ผมวงไว้ตัวนี้เป็นโทโมฟิลนะครับเดี๋ยวเราจะมาวัดค่าความต้านทานกันนะครับว่าในส่วนของหม้อต้มขาดหรือในส่วนของโทโมฟิลขาดนะครับแต่ถ้าเป็นหม้อต้มขาดต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับส่วนโทโมฟิลหาซื้อจากข้างนอกได้นะครับที่บริษัทไม่มีขายนะก็จะถูกหน่อยครับเดี๋ยวพาวัดค่าความต้านทานครับปรับตั้งมิเตอร์วัดค่าความต้านทานคูณ10เช็คค่าความต้านทานโทโมฟิลครับตัวแรกนะครับให้สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับเข็มมิเตอร์ขึ้นแสดงว่าโทโมฟิลไม่ขาดนะครับตัวที่2ครับให้สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับเข็มมิเตอร์ขึ้นแสดงว่าโทโมฟิลไม่ขาดนะครับกรณีที่โทโมฟิลขาดนะครับให้เปลี่ยนรีเลย์ที่แผงบอร์ดด้วยนะครับสาเหตุที่ทำให้โทโมฟิลขาดเดี๋ยวพามาตรวจสอบในส่วนของฮีเตอร์นะครับว่าฮีเตอร์ขาดหรือเปล่าวัดค่าความต้านทานขาฮีเตอร์ตำแหน่งที่ผมวงกลมไว้นะครับให้ดูเข็มมิเตอร์นะครับเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นแสดงว่าขาฮีเตอร์ขาดนะครับสาเหตุที่ทำให้ไอ้น้ำไม่ออกนะครับหม้อต้มไม่ร้อนเกิดจากฮีเตอร์หม้อต้มขาดนะครับก็ให้เราสั่งซื้อในส่วนของฮีเตอร์หม้อต้มมาเปลี่ยนนะครับฮีเตอร์หม้อต้มใหม่นะครับที่สั่งซื้อมาจากบริษัทนะครับแล้วก็สั่งในส่วนของตัวแคมล็อกสายมานะครับจะมาเปลี่ยนออกจากวงจรนะครับเดี๋ยวผมพามาวัดค่าความต้านทานนะครับว่าในกรณีที่ฮีเตอร์ดีค่าความต้านทานจะประมาณเท่าไหร่นะครับปรับตั้งมิเตอร์วัดค่าความต้านทานคูณ1วัดค่าความต้านทานตำแหน่งที่ผมวงไว้นะครับให้ดูเข็มมิเตอร์นะครับเข็มมิเตอร์ขึ้นประมาณ30 โอห์มนะครับ
ค่าความต้านทานปกติของฮีเตอร์หม้อต้มนะครับประมาณ27ถึง30โอห์มนะครับกรณีที่เราวัดค่าความต้านทานได้ไม่ขึ้นนะครับฮีเตอร์ขาดนะครับเดี๋ยวจะพาเปลี่ยนในส่วนของฮีเตอร์หม้อต้มออกจากวงจรครับขั้นตอนถอดเปลี่ยนฮีเตอร์หม้อต้มออกจากวงจรครับนำแคมล็อกสายออกก่อนนะครับถอดท่อยางออกครับนำหม้อต้มตัวเก่าออกจากวงจรครับถอดสายเซ็นเซอร์ครับถอดสายกาวด้วยครับขั้นตอนเปลี่ยนหม้อต้มใหม่เข้าไปในวงจรครับจัดระเบียบสายก่อนครับเสียบสายกาวที่โซเลนอยด์วาล์วก่อนครับใส่ฐานรองหม้อต้มก่อนครับใส่แคมล็อกสายครับ
ใส่ท่อวาล์วครับใส่ท่อปั๊มครับพันพาเทปทนความร้อนครับล็อกท่อให้แน่นครับขันน็อต2 ตัวครับขันน็อตที่หม้อต้มครับใส่แหวนรองฐานหม้อต้มครับขันน็อตสกรูให้เรียบร้อยครับจัดเก็บท่อยางให้เรียบร้อยครับ
เสียบสายเซ็นเซอร์ครับจัดเก็บสายไฟให้เรียบร้อยครับขันน็อตที่บอร์ด2 ตัวครับจัดระเบียบสายอีกรอบหนึ่งครับเสียบสายเซ็นเซอร์ครับเปลี่ยนหม้อต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวประกอบเครื่องขั้นตอนประกอบเครื่องครับนำสายไฟขึ้นด้านบนครับนำสายท่อน้ำขึ้นด้านบนครับเสียบสายท่อน้ำครับใส่โครงด้านข้างครับ
ขันน็อต1 ตัวครับเสียบสายแพรครับใส่โครงครับขันน็อตด้านบนครับหลังจากที่เราประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทสระบบหม้อต้มดูอีกครั้งนะครับว่าหม้อต้มร้อนหรือเปล่านะครับกรณีที่หม้อต้มร้อนนะครับจะต้องมีเสียงปั๊มน้ำทำงานนะครับปั๊มน้ำจะสูบน้ำเข้ามาที่หม้อต้มจะต้องมีไอน้ำนะครับเสียบปลั๊กไฟครับเปิดเครื่องจะได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานนะครับ
น้ำที่ออกมาฝั่งนี้จะเป็นน้ำร้อนนะครับปั๊มน้ำเริ่มทำงานแล้วปิดเครื่องก่อนครับ กรณีที่หม้อต้มร้อนนะครับจะมีไอ้น้ำออกมาฝั่งนี้นะครับหลังจากที่ผมพาเทสระบบหม้อต้มไหมนะครับหม้อต้มร้อนปกติผมจะพามาเทสระบบไอ้น้ำอีกครั้งหนึ่งเสียบปลั๊กไฟเปิดเครื่องรอไฟลั่นหน้าหยุดกระพริบก่อนนะครับเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเทสระบบกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับไอ้น้ำออกปกติแล้วนะครับสรุปอาการเสียของเตารีดยี่ห้อฟิลิปอาการไอ้น้ำไม่ออกเครื่องเปิดติดปกตินะครับมีอะไรเสียหม้อต้มนะครับเสียในลักษณะขาดนะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ